ภายใต้ร่มเงาอันหนาทึบของผืนป่าตะวันตกที่ซึ่งแสงอาทิตย์แทบจะส่องไม่ถึงผืนดินมนุษย์มักเชื่อว่าพวกเขาคือเจ้าของและผู้ควบคุมธรรมชาติเพียงกลุ่มเดียวโดยหลงลืมไปว่าในซอกหลืบของมิติที่ซ้อนทับกันนั้นยังมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และอันตรายกว่าโลกที่เรารู้จักซ่อนอยู่ป่าหิมพานต์เป็นเวลานับพันปีที่รอยแยกระหว่างสองโลกถูกผนึกไว้ด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์แต่วันนี้เมื่อกิเลสและความเสื่อมทรามของโลกมนุษย์เริ่มกัดเซาะรากฐานของความสมดุลผนึกนั้นจึงพังทลายสัตว์ร้ายในตำนานที่เคยเป็นเพียงรูปปั้นในวัดหรือภาพวาดในสมุดไทยได้ก้าวเท้าลงบนผืนหญ้าและดินโคลนของป่าปัจจุบันไม่ใช่ในฐานะแขกผู้มาเยือนแต่ในฐานะผู้ล่าที่หิวกระหายพรานสิงห์ชายผู้แบกภาระในการปกป้องผืนป่าด้วยปืนกระบอกเก่าและหัวใจที่ซื่อสัตย์กลับต้องมาพบว่าศัตรูของเขาไม่ใช่แค่พรานเถื่อนหรือมอดหมายแต่เป็นอสูรกายจากป่าหิมพานต์ที่กระสุนธรรมดาไม่อาจระคายผิวแต่ในความมืดมิดยังมีแสงนำทางเมื่อศาลเจ้าป่านางฟ้าไพรสนจิตวิญญาณแห่งพงไพรที่ปกปักรักษาป่าแห่งนี้มาเนิ่นนานได้มอบอำนาจอาคมที่สาบสูญให้แก่เขาเพื่อเปลี่ยนพรานป่าให้กลายเป็นจอมพรานเทวาผู้ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความตายของธรรมชาติและความอยู่รอดของมนุษยชาติเตรียมพบกับมหากาพย์การต่อสู้ที่สั่นสะเทือนป่าทั้งพงไพรเมื่อปืนลูกซองต้องปะทะกับกรงเล็บอสูรและอาคมโบราณต้องถูกปลุกขึ้นมากลางสนามรบที่เต็มไปด้วยควันปืนและกลิ่นอายเวทมนต์ขอเชิญก้าวข้ามธรณีประตูมิติเข้าสู่พรานทมิฬศึกหิมพานต์อุบัติป่าเสียงหยดน้ำค้างกระทบใบไม้ดังเปาะแปะท่ามกลางความเงียบงัดของป่าดิบชื้นยามค่ำคืนพรานสิงห์ในชุดลายพรางสีซีดขยับหมวกแก๊ปให้เข้าที่กระชับปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติในมือแน่นขึ้นประสาทสัมผัสของเขาตึงเครียดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคืนนี้ป่าเงียบผิดปกติไม่มีเสียงจักจั่นเรไรไม่มีเสียงนกกลางคืนกระพือปีกมีเพียงกลิ่นเหม็นไหม้จางๆเหมือนกำมะถันที่ลอยมาตามลมพี่สิงห์ดูนั่นเสียงกระซิบสั่นเครือจากจ้อยเจ้าหน้าที่ชุดพิทักษ์ป่ารุ่นน้องที่เดินตามหลังมาติดๆที่โคนต้นตะเคียนยักษ์ซากกวางป่าตัวหนึ่งนอนบิดเบี้ยวอยู่ในสภาพที่สยดสยองมันไม่ได้ถูกกัดกินเพื่อเป็นอาหารแต่รอยแผลขนาดใหญ่ที่พาดผ่านลำตัวดูเหมือนถูกของมีคมขนาดมหึมาตวัดฟันเพียงครั้งเดียวจนเกือบขาดเป็น2 ท่อนเลือดสีแดงสดที่อาบพื้นดินดูเหมือนจะค่อยๆถูกรากไม้สูบซึมหายไปอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาตินี่ไม่ใช่ฝีมือเสือและไม่ใช่ฝีมือคนสิงห์ย่อตัวลงสำรวจรอยเท้ามันคือรอยเท้าของสัตว์กีบคู่แต่กลับมีโครงเล็บแหลมคมจิกลึกลงไปในเนื้อดินขนาดของมันใหญ่โตกว่าควายป่าทั่วไปเกือบ2 เท่าโอ้เสียงคำรามแหลมสูงดุจเสียงโลหะเสียดสีกันดังสนั่นมาจากพุ่มไม้ทึบเบื้องหน้าทันใดนั้นร่างมหึมาก็กระโจนออกมาแสงไฟฉายบนหน้าผากของสิงห์จับภาพสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้เพียงชั่วครู่แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้คนขวัญอ่อนต้องเสียสติมันคือนรสีสัตว์ครึ่งคนครึ่งสิงห์ที่หลุดออกมาจากภาพจิตรกรรมฝาผนังทว่าในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้ดูสง่างามเหมือนในตำนานกายของมันเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อที่บิดเบี้ยวขนสีเหลืองทองหม่นกรังไปด้วยเลือดดวงตาสีแดงฉานสะท้อนแสงไฟดุจปีศาจปังปังสิงห์ลั่นไกปืนลูกซองเข้าใส่ยอดอกของมันทันทีกระสุนลูกโดดกระแทกร่างอสูรจนมันชะงักไปแต่มันกลับไม่ล้มลงผิวหนังของมันแข็งแกร่งดุจเหล็กสตาร์มันตวัดกรองเล็บใส่สิงห์จนเขากระเด็นไปกระแทกกับโคนต้นไม้ใหญ่ปืนหลุดมือไปไกลพี่สิงห์จ้อยพยายามจะยิงสนับสนุนแต่ถูกนรสีตวัดหางพุ่งเข้าใส่จนกระเด็นไปอีกทางอสูรกายจากหิมพานต์ค่อยๆย่าง3 ขุมเข้ามาหาพรานสิงห์ที่นอนจุกอยู่มันแยกเขี้ยวขาวงงพร้อมน้ำลายสีเขียวเหนียวหนืดที่หยดลงบนพื้นหญ้าจนเกิดเสียงซ่าเหมือนกรดกัดกร่อน
ในวินาทีที่ความตายคืบคลานเข้ามาสิงห์กลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดประหลาดเขาหันไปมองข้างหลังที่นั่นคือศาลเจ้าป่านามฟ้าไพรสนศาลไม้เก่าที่ทรุดโทรมจนเหลือเพียงซากแต่วันนี้กลับมีแสงสีเขียวมรกตเรืองรองออกมาจากภายในจงรับไปผู้พิทักษ์แห่งไพรเสียงกระซิบที่นุ่มนวลแต่ว่าทรงพลังดังก้องในหัวของสิงห์ทันใดนั้นแสงสีเขียวพุ่งออกจากศาลเข้าสู่หน้าอกของพรานหนุ่มรอยสักรูปยันต์อักขระแปลกประหลาดวาบขึ้นบนต้นแขนทั้งสองข้างความเจ็บปวดจากการกระแทกมันลายหายไปแทนที่ด้วยพละกำลังมหาศาลที่สูบฉีดผ่านเส้นเลือดสิงห์คว้ามีดเดินป่าเล่มยาวที่ข้างเอวขึ้นมาทันทีที่เขาสัมผัสคมมีดเปลวไฟสีเขียวก็ลุกโชนขึ้นท่วมใบมีดเล็กน้ำผีนรสีกระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วเหนือแสงแต่วันนี้สิงห์มองเห็นทุกอย่างช้าลงเขาฉากหลบไปด้านข้างพร้อมกับตวัดมีดอาคมฟันเข้าที่สีข้างของมันอย่างแม่นยำชัวคราวนี้ไม่ได้เพียงแต่เสียงกระทบแต่เป็นการตัดผ่านเนื้อและกระดูกเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดของอสูรหิมพานต์ดังลั่นป่าเลือดสีดองของมันกระเซ็นออกมาราวกับน้ำพุสิงห์ยืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองอำพันสะท้อนภาพสัตว์ร้ายเบื้องหน้านี่คือป่าของฉันสิงห์เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปมันทุ้มลึกและมีอำนาจข่มขวัญและแกต้องกลับไปในที่ที่แกจากมาแรงประทะที่เคยทำให้กระดูกแทบแหลกละเอียดบัดนี้กลับกลายเป็นเพียงความร้อนรุ่มที่ปลุกสัญชาตญาณนักล่าในตัวสิงห์ให้ตื่นขึ้นนรสีอสูรพยายามจะตะปบซ้ำแต่มันกลับพบว่ากรงเล็บของมันปะทะเข้ากับข่ายเวทมนต์สีเขียวที่แข็งแกร่งดุจกำแพงหินสิงห์ไม่ได้หลบหนีอีกต่อไปเขาคว่ำฝ่ามือลงกับพื้นดินที่ชุ่มโชกไปด้วยมนต์ขลังข้าคือผู้รักษาแผ่นดินจงฟังข้าสิ้นเสียงตะโกนพื้นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นรากไม้ขนาดมหึมาและเถาวัลย์หนามสีดำคลับพุ่งทะยานขึ้นจากใต้ดินราวกับอสรพิษนับร้อยตัวพวกมันไม่ได้เคลื่อนไหวตามแรงลมแต่เคลื่อนไหวตามเจตนมของจอมพรานเถาวัลย์เหล่านั้นพุ่งเข้าพันธนาการขาข้อมือและลำคอของนรสีไว้อย่างรวดเร็วอสูรหิมพานต์คำรามลั่นพยายามดิ้นรนสะบัดตัวให้หลุดแต่ยิ่งมันออกแรงเถาวัลย์ก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นหนามแหลมคมทิ่มแทงเข้าใต้ผิวหนังเพื่อสูบฉีดพลังเวทสีมรกตเข้าไปยับยั้งเลือดสีทองของมันจนกลายเป็นอัมพาตจบกันทีกลับไปสู่ภาพวาดของเจ้าเสียสิงห์ก้าวเข้าไปหาศัตรูที่บัดนี้ถูกตรึงจนขยับไม่ได้เขาชูมีดเดินป่าเหล็กหนังผีที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟสีเขียวเหนือหัวแสงสว่างจากศาลเจ้าป่านางฟ้าไพรสนรวมตัวกันที่ปลายคมมีดจนเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าแปลกประหลาดสิงห์แทงมีดลงตรงกลางหน้าผากของนรสีจุดที่เป็นศูนย์รวมพลังงานของสัตว์เทพจำแรงเปลวไฟมรกตพุ่งพรวดออกจากบาดแผลร่างมหึมาของมันค่อยๆสลายกลายเป็นละอองแสงสีทองและกลิ่นหอมของไม้จันทันแทนที่กลิ่นกำมะถันที่เคยคละคลุ้มความเงียบกลับคืนสู่ป่าอีกครั้งเถาวัลย์อาคมค่อยๆคลายตัวและมุดกลับลงสู่ใต้ดินทิ้งไว้เพียงรอยแยกที่ผืนพรานหนุ่มยืนหอบหายใจช้าๆรอยสักที่ต้นแขนยังคงเรืองแสงจางๆเขาสัมผัสได้ว่าประสาทสัมผัสของเขาขยายกว้างออกไปจนสามารถรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของใบไม้ทุกใบในระยะ1 กิโลเมตรพี่สิงห์จ้อยที่เพิ่งได้สติพยายามยันตัวขึ้นมองภาพเบื้องหน้าด้วยความตกตะลึงนั่นมันพี่ทำได้ยังไงสิงห์ไม่ได้ตอบในทันทีเขาหันไปมองทางศาลเจ้าที่บัดนี้แสงสว่างเริ่มจางลงแต่ภาพของสตรีผู้งดงามที่เคยเห็นในนิมิตยังคงประทับอยู่ในใจเรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่พวกเราคิดจ้อยสิงห์กล่าวพลางมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่รอยแยกมิติยังคงมีประกายไฟว่าผ่านเป็นระยะนรสีตัวนี้เป็นแค่ตัวเปิดฉากศึกหิมพานต์อุบัติป่าของจริงมันเพิ่งเริ่มกลิ่นไหม้ของกำมะถันเริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยกลิ่นหอมประหลาดที่คล้ายกับดอกพิกุลผสมกับกลิ่นดินหลังฝนตกพรานสิงห์และจ้อยเดินสำรวจพื้นที่รอบๆศาลเจ้าป่านางฟ้าไพรสนที่บัดนี้กลายเป็นสมรภูมิย่อยๆ
ต้นไม้หลายต้นหักโค่นแต่ที่น่าแปลกคือบริเวณที่เลือดสีทองของนรสีสาดกระเซ็นไปถึงกลับมีพืชพันธุ์รูปร่างแปลกตาผลิบานขึ้นมาในชั่วข้ามคืนพี่สิงห์ดูตรงนั้นสิมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่เปลี่ยนไปนะจ้อยชี้ไปที่ใจกลางหลุมที่เกิดจากแรงกระแทกตอนสัตว์หิมพานต์ตกลงมาท่ามกลางเศษดินและรากไม้มีวัตถุชิ้นหนึ่งส่องแสงเรืองรองมันคือขนนนกวายุพักที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าแต่พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำแสงสีรุ้งที่วนเวียนอยู่รอบขนนนั้นแผ่รังสีอำนาจที่ทำให้คนธรรมดาอย่างจ้อยถึงกับหน้ามืดของวิเศษจากหิมพานต์พรานสิงห์พึมพำดวงตาสีทองอำพันของเขาควบแน่นพลังจนมองเห็นกระแสไอทิพย์ที่ไหลออกจากขนนนกมันไม่ได้หลุดมาแค่สัตว์ร้ายแต่มรดกแห่งสวรรค์ก็ล่วงหล่นมาด้วยเสียงขึ้นนกสับปืนคาบศิลาโบราณดังขึ้นจากเงามืดหลังพุ่มไม้หนาสิงห์รีบคว้าคอจ้อยให้หมอบลงดินทันทีหมอบลงจ้อยลูกตะกั่วที่ลงอาคมเลขยันพุ่งแหวกอากาศผ่านศีรษะพวกเขาไปปะทะกับต้นไม้ใหญ่จนเปลือกไม้ระเบิดออกเป็นไฟสีม่วงกลิ่นอายมนต์ดำที่ชั่วร้ายแผ่ซ่านออกมาจนใบไม้รอบๆเหี่ยวเฉาในทันทีฝีมือประณีตดีนี่พรานสิงห์เสียงแห่พร่าดังมาจากความมืดพร้อมกับการปรากฏตัวของกลุ่มชายชะกันในชุดหม้อห้อมที่เต็มไปด้วยรอยสักอักขระสีดำสนิทนำโดยพรานเขียวพรานเถื่อนผู้เรื่องชื่อเรื่องการใช้อาคมสายมืดและซากศพสัตว์ป่าพรานเขียวย่าง3 ขุมออกมาพร้อมปืนแก๊ปลงอาคมในมืออีกข้างถือตะกรุดกระดูกช้างขนนนกวายุพักนั่นคนธรรมดาอย่างพวกแกคุ้มครองไม่ได้หรอกเอามาให้ข้าแล้วข้าจะสงเคราะห์ให้แกตายแบบไม่ทรมานป่านี้มีเจ้าของพรานเขียวสิงห์ยืนหยัดขึ้นช้าๆออร่าสีเขียวมรกตจากรอยสักที่แขนเริ่มสว่างขึ้นคมขวัญศัตรู ได้พลังจากเจ้าแม่ป่ามานิดหน่อยทำเป็นพยองพรานเขียวร่ายมนต์พ่นน้ำมนต์ลงบนลำกล้องปืนพวกมึงจัดการมันเอาขนนนกนั่นมาให้ได้เหล่าสมุนพรานเถื่อนต่างชักมีดหมอและงัดเครื่องรางออกมาสงครามครั้งนี้ไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาดจากอีกโลกแต่คือการปะทะกันระหว่างจอมพรานผู้พิทักษ์และกลุ่มพรานอาคมเถื่อนที่จ้องจะใช้พลังเทวามาทำลายโลกมนุษย์เสียงคำรามของสัตว์ร้ายยังคงดังสะท้อนก้องในป่าดิบชื้นยามค่ำคืนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลางป่าแห่งนี้กลับเป็นสงครามที่ไม่มีอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์พรานสิงห์ยืนอยู่หน้าศาลเจ้าป่านางฟ้าไพรสนที่ส่องแสงสีเขียวทองเจิดจ้ารอยสักอักขระภัยบนตัวเขาและคันศรพฤกษาส่องแสงสีเขียวมรกตตามที่ได้รับพลังจากนางฟ้าเขาชูธนูและลูกศรอาคมทำจากไม้พญางิ้วดำขึ้นพร้อมยิงฝั่งตรงข้ามคือพรานเขียวพรานเถื่อนร่างใหญ่ผู้เรื่องชื่อเรื่องการใช้อาคมมืดและมีดอาคมลงยาจอมเวทดำรอยสักอักขระดำบนตัวเขาและมีดอาคมลงยาส่องแสงสีดำสนิทและแดงเขาชูมีดขึ้นและร่ายมนต์เรียกอาคมมืดที่พุ่งออกมาเป็นงูเงาดำและผีพรายหลาย10 ตัวที่พุ่งเข้าโจมตีสิงห์เสียงปะทะกันของพลัง2 สายดังสนั่นเถาวัลย์หนามสีดำที่สิงห์เรียกขึ้นมาด้วยพลังป่าพุ่งขึ้นจากพื้นดินรอบตัวพรานเขียวและงูเงาดำผีพรายและเงาดำอาคมที่เขียวเรียกขึ้นมาปะทะกับแสงสีเขียวมรกตของสิงห์เกิดแรงระเบิดและแรงกระแทกมหาศาลที่ทำให้ใบไม้และกิ่งไม้รอบๆปลิวว่อนท่ามกลางการปะทะที่ดูเดือดมีวัตถุหนึ่งที่หลุดมาจากรอยแยกมิติที่ยังคงวาบอยู่บนฟ้ามันคือขนนกวายุพักที่เป็นที่ต้องการของทั้ง2 ฝ่าย
ในวินาทีที่พลังทั้งสองสายกำลังจะปะทะกันถึงจุดสูงสุดขนนกวายุพักที่งดงามก็พลันแสดงพลังออกมามันไม่ได้ส่องแสงเรืองรองเหมือนก่อนแต่คราวนี้มันระเบิดออกเป็นแสงรุ้งแห่งสวรรค์ที่สว่างไสวเจิดจ้าพลังงานจากขนนกแผ่กระจายออกไปเป็นกำแพงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่หยุดทุกอย่างให้ค้างคาอยู่กลางอากาศทั้งสิงห์ที่กำลังยิงธนูและพรานเขียวที่กำลังร่ายมนต์ต่างหยุดชะงักในท่าทางที่กำลังทำเถาวัลย์หนามงูเงาดำและพลังทั้งสองสายค้างคาอยู่ในอากาศดวงตาของทั้งคู่เบิกกว้างด้วยความตกตะลึงและเกรงกลัวในอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดพลังของขนนกวายุพักได้ปิดบัญชีการปะทะของทั้งสองฝ่ายชั่วคราวสร้างจุดพักที่เงียบงันขึ้นกลางสมรภูมิย่อยๆแห่งนี้สงครามกลางป่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรเมื่อมรดกแห่งเทวาแสดงพลังและจะมีพันธมิตรจากหิมพานต์ปรากฏตัวขึ้นอีกหรือไม่ทันทีที่แสงสีรุ้งจากขนนกวายุพักค่อยๆจางลงแรงดึงดูดที่หยุดทุกอย่างไว้ก็พังทลายลงในพริบตาพรานเขียวที่หลุดจากอาการชะงักรีบตวัดมีดอาคมร่ายมนต์ซ้ำทันทีด้วยความโกรธเกรี้ยวมัวยืนบื้ออะไรอยู่ฆ่ามันซะพรานเขียวตะโกนสั่งลูกน้องพร้อมกับพ่นลมปราณอาคมสีดำใส่มีดจนเกิดเป็นเปลวไฟสีม่วงเย็นเยียบแต่ทว่าความเงียบสงบเมื่อครู่ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อหยุดการต่อสู้แต่มันคือการเปิดตัวของผู้พิทักษ์ตัวจริงจากยอดไม้สูงลิบเงาร่างหนึ่งพุ่งทะยานลงมาดุจดาวตกแสงจันทร์ส่องกระทบปีกสีเขียวเหลือบทองที่สยายกว้างออกเกือบ3 เมตรเธอคือรำเพยสัตว์หิมพานต์ในรูปลักษณ์ของกินนรีนักรบผู้มีร่างกายส่วนบนเป็นสตรีผู้สง่างามประดับด้วยเกราะโบราณและส่วนล่างเป็นนกอินทรีเหล็กที่มีกรงเล็บคมกริบเจ้าพวกมนุษย์ใจบาปบังอาจใช้มนต์ดำมาเปื้อนผืนดินศักดิ์สิทธิ์เสียงของเธอไม่ได้เป็นเพียงคำพูดแต่เป็นคลื่นเสียงสะท้อนที่ทำให้พวกพรานเถื่อนถึงกับหูอื้อจนเลือดกำเดาไหลรำเพยสะบัดปีกเพียงครั้งเดียวขนปีกที่คมดุจใบมีดนับร้อยพุ่งเข้าตัดลำกลอมปืนและทำลายเครื่องรางของลูกสมุนพรานเขียวจนแตกละเอียดในพริบตาสิงห์ไม่รอช้าเขาอาศัยจังหวะที่ศัตรูกำลังเสียขวัญง้างคันศรพฤกษาจนสุดสายคราวนี้พลังของเขาไม่ได้มาจากนางฟ้าไพรสนเพียงอย่างเดียวแต่ได้รับพลังสนับสนุนจากรังสีเทวาของรำเพยด้วยสิงห์ใช้พลังป่าเรียกเถาวัลย์ขนาดมหึมาขึ้นมาสานตัวกันเป็นร่างแหพฤกษาตรึงพรานเถื่อนทุกคนไว้กับพื้นดินรำเพยบินวนอยู่บนอากาศใช้พัดขนนกโบราณโบกสะบัดสร้างพายุหมุนขนาดเล็กพัดพาเอากลิ่นอายมนต์ดำของพรานเขียวให้สลายไปในอากาศหน่อยอีปักษีสารเลวพรานเขียวพยายามขุดเอากะโหลกผีพรายออกมาป้ายเลือดเพื่อทำพิธีสุดท้ายแต่ก่อนที่จะทำสำเร็จกรงเล็บสีทองของรำเพยก็โฉบลงมาคว้าขนนกวายุพักคืนไปและสะบัดปีกสร้างแรงกระแทกจนพรานเขียวกระเด็นไปปะทะกับหินใหญ่จนหมดสติเมื่อพรานเถื่อนถูกสยบรำเพยค่อยๆร่อนลงมายืนตรงหน้าสิงห์กรงเล็บสีทองของเธอกลายกลับมาเป็นเท้ามนตรีที่ดูนุ่มนวลแต่แข็งแกร่งเธอส่งขนนกวายุพักให้กับสิงห์จอมพรานแห่งโลกมนุษย์หัวใจของเจ้าบริสุทธิ์พอที่จะถือครองมรดกชิ้นนี้ข้าคือรำเพยผู้รักษาป่าหิมพานต์ฝั่งตะวันออกรอยแยกมิตินี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีใครบางคนตั้งใจเปิดมันออกเพื่อนำกองทัพอสูรเข้ามายึดครองโลกของเจ้าสิงห์รับขนนกมาความร้อนจากขนนกซึมเข้าสู่รอยสักที่แขนของเขาทำให้เขารับรู้ถึงตำแหน่งของรอยแยกอื่นๆที่กำลังจะเปิดขึ้นทั่วประเทศถ้าอย่างนั้นเราก็มีงานต้องทำอีกเยอะสิครับคุณรำเพย
สิงห์กล่าวพร้อมรอยยิ้มเครียดขรึมท่ามกลางซากหักพังของมนต์ดำพรานสิงห์เดินเข้าไปหาพรานเขียวที่นอนหมดสภาพอยู่โคนหินใบหน้าที่เคยทะมึงถึงของพรานเถื่อนบัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสิงห์ใช้ปลายมีดน้ำผีเชิดคางศัตรูขึ้นแกทำงานให้ใครพลังอาคมระดับนี้พรานป่าอย่างแกไม่มีทางสร้างมันขึ้นมาเองได้แน่สิงห์ถามด้วยเสียงเย็นเยียบพรานเคียวหัวเราะแหบแห้งเลือดสีคล้ำไหลซึมที่มุมปากแกคิดว่าแกชนะแล้วงั้นเหรอสิงห์ฉันมันก็แค่เบี้ยตัวเล็กๆนายใหญ่กำลังจะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นป่าหิมพานต์แห่งใหม่ที่มนุษย์อย่างแกต้องกลายเป็นแค่อาหารทันใดนั้นดวงตาของพรานเขียวก็เบิกโพลงร่างกายของเขาสั่นเทิมเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตรอยสักสีดำบนผิวหนังเริ่มขยับขยื่นราวกับมีชีวิตมันรัดรึงลำคอของเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆนายท่านกบินก่อนที่พรานเขียวจะพูดจบร่างของเขาก็สลายกลายเป็นควันสีดำสนิทแล้วหายไปในพริบตาเหลือเพียงสร้อยตะกรุดที่แตกกระจายไว้เป็นต่างหน้าตัดภาพสู่สวรรค์คอนกรีตตึกอัครโยธินห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรณใจกลางกรุงเทพมหานครบนชั้นสุดๆของตึกระฟ้าที่หรูหราที่สุดห้องทำงานกว้างขวางถูกตกแต่งด้วยศิลปะโบราณราคาแพงผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใสที่มองเห็นทัศนียภาพของเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีชายในชุดสูทสากลสีเทาเข้มเหนือดีนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานไม้พยางงิ้วดำเขาคือด็อกเตอร์กบินอัครโยธินนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศบุคลิกภายนอกดูสุขุมนุ่มนวลแต่หากสังเกตให้ดีดวงตาของเขามีประกายสีทองวาววับดุจสัตว์ป่าและปลายนิ้วที่เคาะโต๊ะนั้นมีกรงเล็บแหลมคมซ่อนอยู่ใต้ถุงมือหนังบางๆเขาคือพญากบินพัทลิงยักษ์ผู้มีฤทธิ์เดชกล้าแข็งที่สุดตนหนึ่งจากป่าหิมพานต์ผู้เบื่อหน่ายกับการถูกจำกัดเขตแดนอยู่ในมิติโบราณเขาจึงจำแรงกายมาอยู่ในคราบมหาเศรษฐีเพื่อใช้เงินและอำนาจแทรกซึมเข้าสู่โลกมนุษย์ทันใดนั้นประตูห้องทำงานเปิดออกพร้อมกับการปรากฏตัวของชายดำที่เดินเข้ามาพร้อมข่าวร้ายของพรานเขียวพรานเขียวทำงานพลาดครับท่านชายชุดดำอีกคนรายงานด้วยอาการสั่นประสาทด็อกเตอร์กบินไม่ได้หันไปมองเขาเพียงแต่มองออกไปที่ขอบฟ้าไม่เป็นไรขนนกวายุพักเป็นแค่จุดเริ่มต้นรอยแยกใหญ่ที่วัดป่ามหาไพศาลกำลังจะเปิดออกในอีก3 วันเมื่อนั้นกองทัพวานอน18 มงกุฎของข้าจะก้าวลงมาบนพื้นคอนกรีตแห่งนี้เขายกแก้วไวน์ที่บรรจุน้ำทิพย์สีทองขึ้นดื่มรอยยิ้มที่มุมปากดูเหี้ยมเกรียมพรานสิงห์งั้นเหรอเจ้าเด็กที่ได้พรจากนางฟ้าไพรสนนั่นเหรอน่าสนใจดีนี่ดูสิว่าปืนกระบอกเก่ากับพรจากนางฟ้าจะสู้กับอำนาจของพญาวานอนที่กุมเศรษฐกิจของประเทศนี้ได้ยังไงกลับมาที่ชายป่ารำเพยกินนรีนักรบหันมามองสิงห์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดกบินพัทข้าเคยได้ยินชื่อนี้เขาคือขุนพลวานอนที่ถูกเนรเทศเพราะความทะเยอทะยานถ้าเขากำลังแทรกซึมอยู่ในเมืองหลวงนั่นหมายความว่าสงครามครั้งนี้จะไม่ได้สู้กันแค่ในป่าอีกต่อไปสิงห์กำขนนกวายุพักแน่นแสงสีเขียวมรกตจากรอยสักและแสงสีรุ้งจากขนนกผสานกันจนกลายเป็นอาวุธชิ้นใหม่สอนวายุพฤกษาธนูที่สามารถยิงกระสุนแสงพุ่งข้ามระยะทางไกลได้ในเมื่อมันอยากเล่นเกมในเมืองหลวงผมก็จะไปหามันที่นั่นสิงห์กล่าวพลางมองไปที่จ้อยไปเตรียมรถ
เราจะเข้ากรุงเทพกันคืนนี้หลังจากสิงห์รำเพยและจ้อยเดินทางมาถึงเมืองหลวงก็พบว่าแสงไฟนีออนสีฉูดฉาดและเสียงอึกทึกของกรุงเทพมหานครกลายเป็นสมรภูมิที่แปลกใหม่สำหรับคณะเดินทางของพรานสิงห์ความกดดันไม่ได้มาจากสัตว์ร้ายตัวมหึมาแต่มาจากสายตาของผู้คนที่เดินสวนไปมาซึ่งบางคนไม่ใช่คนจริงๆพี่สิงห์ผมว่าตำรวจจราจรคนนั้นมองพวกเราแปลกๆจ้อยกระซิบพลางปรับสายกระเป๋าเป้ที่บรรจุกระสุนอาคมไว้เต็มพิกัดเขาพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับฝูงชนแต่เหงื่อที่ไหลซึมตามขมับบ่งบอกถึงความกังวลพรานสิงห์รีดวงตาสีทองอำพันมองลอดผ่านฝูงชนเขาเห็นเงามืดสั่นไหวเบื้องหลังเครื่องแบบสีกากีตำรวจคนนั้นมีช่วงแขนที่ยาวผิดปกติและนิ้วมือที่คอยเกาข้างลำตัวอยู่ตลอดเวลาตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าอย่าสบตาจ้อยนั่นคือวานอนจำแรงพวกมันรับกลิ่นไอทิพย์ได้สิงห์หันไปพยักหน้าให้รำเพยที่บัดนี้สวมเสื้อโค้ทตัวยาวทับเกราะทองและเก็บปีกไว้อย่างมิดชิดทว่าท่วงท่าการเดินที่แผ่วเบาราวกับนกอินทรีของเธอยังคงสะดุดตาผู้คนที่เดินผ่านไปมาเมื่อขยับเข้าใกล้เขตตึกอัครโยธินระบบรักษาความปลอดภัยก็ยิ่งเข้มงวดบอดี้การ์ดในชุดสูทนับ10ยืนประจำการทุกคนสวมหูฟังและมีดวงตาสีเหลืองวาววับที่คอยตรวจจับความผิดปกติสิงห์รู้ดีว่าลำพังการเดินสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปย่อมถูกจับได้แน่รำเพยขอพลังจากขนนกวายุพักหน่อยสิงห์กระซิบรำเพยหลับตาลงรวบรวมสมาธิเรียกพลังจากขนนกที่สิงห์ถืออยู่แสงสีรุ้งจางๆแผ่ออกมาปกคลุมร่างของทั้ง3คนสิงห์ใช้พลังป่าผสานเข้ากับแสงนั้นเปลี่ยนคุณสมบัติของมันให้หักเหแสงตามสภาพแวดล้อมหากพวกเขายืนใกล้ผนังกระจกร่างกายจะสะท้อนภาพตึกหากเดินผ่านเงาไม้ในกระถางร่างกายจะมืดสลัวดุจมักไม้นี่คือมนตราพรางไพรเวอร์ชั่นอัปเกรดที่ใช้แสงสีของเมืองหลวงเป็นตัวพรางตัวพวกเขากลายเป็นเพียงความสั่นไหวในอากาศที่กล้อง CCTV และดวงตาของเหล่าสมุนวานอนมองเห็นเป็นเพียงฝุ่นละอองหรือเงาสะท้อนพวกมันคุมทางเข้าหลักและลิฟต์ทุกตัวจ้อยรายงานขณะแอบดูแปลนตึกจากแท็บเล็ตแต่มีท่อระบายอากาศขนาดใหญ่ที่เชื่อมกับสวนดาดฟ้าชั้น15ซึ่งเป็นสวนที่ดร.กบินใช้พักผ่อนนั่นแหละทางของเราสิงห์ตัดสินใจระหว่างที่พวกเขาลอบเร้นผ่านลานจอดรถใต้ดินสิงห์สังเกตเห็นว่าพญากบิลพัทไม่ได้แค่ใช้สมุนวานอนแต่เขายังใช้มนต์สะกดจิตผ่านเสียงเพลงหรูหราที่เปิดคลอในตึกเพื่อทำให้พนักงานที่เป็นมนุษย์จริงๆอยู่ในอาการเสื่องซึมและไม่สงสัยในสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นพวกมันไม่ได้แค่ยึดตึกแต่มันกำลังเปลี่ยนคนให้กลายเป็นทาสรำเพยเอ่ยด้วยน้ำเสียงชิงชังขณะมองเห็นพนักงานสาวคนหนึ่งเดินผ่านไปด้วยดวงตาที่เลื่อนลอยทั้ง3คนอาศัยจังหวะที่บอดี้การ์ดวานอนหันไปสนใจเสียงระเบิดหลอกๆที่จ้อยตั้งเวลาไว้ในถังขยะฝั่งตรงข้ามพุ่งตัวเข้าสู่ช่องระบายอากาศได้อย่างแนบเนียนสิงห์ใช้มีดอาคมตัดตะแกรงเหล็กอย่างเบามือพลังป่าช่วยซับเสียงโลหะกระทบกันจนเงียบกริบบัดนี้จอมพรานเทวีนักรบและเด็กหนุ่มพิทักษ์ป่าได้ก้าวเข้าสู่รังของศัตรูอย่างสมบูรณ์พญากบิลพัทอาจจะครองเมืองด้วยเงินและอำนาจแต่คืนนี้เขาจะได้รู้ว่ากฎของป่าที่แท้จริงนั้นน่ากลัวเพียงใดมหากาพย์การบุกทะลวงป่าคอนกรีตมาถึงจุดที่ตึงเครียดที่สุดเมื่อทางเดินที่คิดว่าปลอดภัยกลับกลายเป็นกรงขังมรณะท่ามกลางความมืดและกลิ่นอับของท่อระบายอากาศเสียงโลหะสั่นสะเทือนดังกิ้งกิ้งมาจากเบื้องหน้าสิงห์ชูมีดน้ำผีขึ้นแสงสีเขียวมรกตช่วยให้เห็นดวงตานับ10 คู่ที่วาววับอยู่ในความสลัววายุวานอนรำเพยอุทานแผ่วเบา
พวกมันคือลิงล้มจากหิมพานต์เคลื่อนที่เร็วเท่าความคิดยังไม่ทันสิ้นคำร่างสีเทาหม่นพุ่งทะยานผ่านช่องแคบๆดุจกระสุนพวกมันไม่ได้เดินแต่ใช้การสะท้อนผนังท่อไปมาจนดูเหมือนมีลิงนับร้อยตัวรอบตัวพวกเขารำเพยไม่สามารถสยายปีกได้ในที่แคบเธอจึงใช้กรงเล็บเหล็กตะกบเข้ากับผนังท่อเพื่อยันตัวไว้ขณะที่จ้อยพยายามเล็งปืนสั้นแต่ก็คว้าน้ำเหลวเพราะศัตรูเร็วเกินไปจ้อยมอบลงสิงห์ตะโกนพร้อมกับตบฝ่ามือลงบนพื้นท่อเหล็กเขาส่งพลังป่าผ่านรอยสักเถาวัลย์หนามนับร้อยไม่ได้ผุดขึ้นจากดินแต่พุ่งออกมาจากข้อต่อของท่อระบายอากาศรัดตัวพวกวายุวานอนไว้กลางอากาศสิงห์ไม่รอช้าเขาตวัดมีดอาคมฟันฝ่าวงล้อมเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะเรียกพวกมาเพิ่มทั้งสามกระโดดลงจากช่องระบายอากาศสู่ชั้น15แต่สิ่งที่พบไม่ใช่สวนพักผ่อนตามโฉนดที่ดินมันคือห้องปฏิบัติการชีวภาพขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยแท้งแก้วบรรจุน้ำยาสีเขียวสิงห์และรำเพยเบิกตากว้างเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในต้นมักกะลีผลหรือนารีผลที่ไม่ได้ออกลูกตามธรรมชาติแต่ถูกเสียบสายเคเบิลและฉีดสารเร่งโตผิวพรรณของพวกนางไม่ได้ดูผุดผ่องเหมือนในตำนานแต่ซีดเสียวและมีรอยสักบาร์โค้ดอยู่ที่ต้นคอนี่มันวิปริตสิ้นดีรำเพยเอ่ยด้วยความขยะแขยงกบินพัฒน์ตัดต่อพันธุกรรมพวกนางเพื่อสร้างกองทัพนารีผลจำแรงที่ไร้หัวใจเอาไว้ลอบสังหารและแทรกซึมเข้าสู่สังคมมนุษย์จ้อยตรวจดูหน้าจอคอมพิวเตอร์พี่สิงห์ครับมีข้อมูลส่งออกไปทั่วโลกแล้วกองทัพนารีผลพวกนี้ถูกส่งไปเป็นเลขานุการให้นักการเมืองและมหาเศรษฐีทั่วโลกเสียงปรบมือดังขึ้นจากความมืดด้านหลังห้องทำงานหรูหราผนังกระจกด้านหลังเผยให้เห็นทิวทัศน์กรุงเทพยามค่ำคืนที่ดูเหมือนป่าแสงไฟดร.กบินพัฒน์นั่งอยู่บนเก้าอี้หลังราคาแพงในมือถือแก้วไวน์ที่มีเลือดสีทองของสัตว์หิมพานต์ผสมอยู่เก่งมากพรานสิงห์เข้ามาถึงห้องทำงานฉันได้โดยที่ยังมีลมหายใจครบทุกคนดร.กบินพัฒน์ลุกขึ้นยืนช้าๆร่างกายเขาสูงใหญ่ขึ้นจนชุดสูทเริ่มปริขาดกลิ่นอายความป่าเถื่อนแผ่ออกมาคมขวัญจนจ้อยแทบยืนไม่อยู่หยุดแผนการบ้าๆนี่ซักกบินพัฒน์สิงห์ง้างคันศรพฤกษาเล็งศรวายุพฤกษาไปที่หัวใจของจอมวานอนป่าไม่ใช่ของแกและเมืองนี้ก็ไม่ใช่ที่ของแกป่าเมืองโลกนี้มันก็แค่สนามล่าสัตว์ใครแข็งแกร่งกว่าก็ได้ครอบครองแกได้พลังนกกระติกจากนางฟ้าป่านั่นมาแล้วคิดว่าจะสู้กับขุนพลอย่างข้าได้งั้นหรือทันใดนั้นดร.กบินพัฒน์สะบัดมือเพียงครั้งเดียวโต๊ะทำงานไม้พญางิ้วดำหนักหลายตันพุ่งเข้าหาพวกสิงห์ดุจกระสุนปืนใหญ่สิงห์กระโดดหลบพร้อมยิงสอนแสงสีเขียวเข้าใส่แต่มันกลับถูกกรงเล็บของลิงยักษ์ปัดทิ้งราวกับแมลงการปะทะระหว่างความยุติธรรมของไพรและความบ้าคลั่งของอำนาจเริ่มต้นขึ้นแล้วณจุดสูงสุดของมหานครแรงสั่นสะเทือนมหาศาลทำเอาตึกอัครโยธินสั่นไหวราวกับจะถล่มลงมาทิวทัศน์กรุงเทพเบื้องหลังกระจกใสบัดนี้ถูกบดบังด้วยเงาอันทมึนที่ขยายร่างขึ้นอย่างน่าสยดสยองเสียงฉีกขาดของผ้าไหมเนื้อดีดังแสบแก้วตาเมื่อชุดสูทของดร.กบินระเบิดออกร่างกายมนุษย์ถูกแทนที่ด้วยมัดกล้ามเนื้อสีเทาเงินหนาแน่นดุจเหล็กไหลขนหยาบกร้านงอกสลางผิวหนังปรากฏอักขระเลขยันต์โบราณสีทองแดงที่เรืองแสงวาบตามจังหวะหายใจและที่น่าพรั่นพรึงที่สุดแผ่นหลังของมันปรากฏแขนงอกออกมาอีก6ข้างรวมเป็นพญาวานอน8กรในมือแต่ละข้างปรากฏอาวุธทิพย์จำแรงทั้งตรีศูนย์พระขลันคาถาและกงจักรสิงห์รำเพยถอยไปจ้อยตะโกนขณะที่เพดานห้องเริ่มถล่มลงมาดร.กบินในร่างยักษ์แขนยิ้มอย่างบ้าคลั่งเขากดสวิตช์สีแดงบนโต๊ะที่เหลือเพียงซากในเมื่อแกอย่างเป็นฮีโร่นักก็จงดูพวกนางตายไปพร้อมกับแก
สัญญาณเตือนภัยสีแดงกระพริบรัวทั่วห้องแลบแทงแก้วที่บรรจุเหล่านารีผลจำแรงเริ่มส่งเสียงขู่ฟู่น้ำยาสีเขียวถูกเปลี่ยนเป็นแก๊สพิษสีม่วงเข้มพวกนางที่อยู่ในแท้งเริ่มดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดดวงตาที่เคยเลื่อนลอยเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือดพวกนางกำลังจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อทำลายหลักฐานรำเพยรองลั่นขณะที่เธอพยายามใช้ปีกกำบังเศษหินที่ร่วงหล่นสิงห์กำคันศรพลิกษาแน่นดวงตาอำพันของเขาสั่นไหวอยู่ครู่หนึ่งระหว่างเบื้องหน้าคือศัตรูฉกาจที่ต้องปลิดชีพเพื่อจบเรื่องทั้งหมดกับเบื้องหลังคือชีวิตบริสุทธิ์นับร้อยที่กำลังจะดับสูญหัวใจของผู้พิทักษ์ไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่าแต่มีไว้เพื่อรักษาไพร่กว้างเสียงของนางฟ้าไพรสนดังก้องขึ้นในจิตรำเพยจ้อยฝากทวงเวลากบินพัดไว้ทีสิงห์ตัดสินใจตะโกนสั่งการสิงห์ไม่รอช้าเขาไม่พุ่งเข้าหาพญาวานอนแต่กลับพุ่งตัวไปที่ใจกลางห้องแลบเขาชูขนนกวายุพักขึ้นเหนือหัวรวบรวมพลังป่าทั้งหมดที่มีเข้ากับแสงสีรุ้งของขนนกเทวาอำนาจแห่งวายุพักจงปัดเป่าพิษร้ายและคุ้มครองชีวิตแสงสีรุ้งระเบิดออกเป็นโดมขนาดมหึมาครอบคลุมแท้งแก้วทั้งหมดไว้พลังของขนนกหยุดการทำงานของแก๊สพิษและสร้างเกราะป้องกันหนาแน่นแต่การรักษามนตรานี้ไว้ทำให้สิงห์ต้องใช้พลังสมาธิทั้งหมดจนไม่สามารถขยับไปต่อสู้ได้เขาตกเป็นเป้านิ่งทันทีแกเลือกทางตายเองนะพรานสิงห์พญากบินพัดคำรามพลางเงื้อมตรีศูนย์และคทายักษ์ขึ้นพร้อมกันแขนทั้ง8พุ่งโจมตีเข้าใส่ร่างของสิงห์ที่กำลังร่ายมนต์คุ้มครองนารีผลอย่างรุนแรงรำเพยพุ่งเข้าขวางใช้ปีกเหล็กกล้ารับแรงกระแทกจนขนนกกระจายเกลื่อนผืนส่วนจ้อยรัวกระสุนอาคมเข้าใส่ดวงตาของลิงยักษ์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพี่สิงห์เร็วเข้าผมต้านมันได้ไม่นานจ้อยตะโกนสุดเสียงขณะที่ตึกเริ่มเอนกระเถเร่ในห้องทำงานที่กำลังจะพังทลายสิงห์ต้องประคองมนตราคุ้มครองชีวิตคนนับร้อยท่ามกลางพายุอาวุธของพญาวานอนที่กระหน่ำลงมาไม่หยุดหย่อนท่ามกลางพายุฝุ่นและเศษกระจกที่ปลิวว่อนพรานสิงห์รู้ดีว่าเขาไม่สามารถเป็นทั้งโล่และดาบในเวลาเดียวกันได้เขาหันไปสบตากับเด็กหนุ่มข้างกายที่กำลังสั่นเทาแต่ยังไม่ยอมแพ้จ้อยรับขนนกไปสิงห์ตะโกนสั่งพร้อมกับคว้ามือจ้อยมาประสานเข้ากับขนนกวายุพักแสงสีรุ้งไหลวนจากปลายนิ้วของสิงห์เข้าสู่ร่างกายของจ้อยดุจลำธารแห่งแสงใช้สมาธิแน่วแน่นึกถึงภาพป่าที่ร่มเย็นเจ้าต้องเป็นคนคุ้มเกราะป้องกันนารีผลแทนข้าจ้อยกัดฟันกรอดแสงสีรุ้งสว่างจ้าขึ้นในดวงตาของเขาร่างของเด็กหนุ่มสั่นสะท้านด้วยพลังมหาศาลแต่เขาก็สามารถประคองโดมแสงให้คงอยู่ได้สำเร็จผมจะพยายามครับพี่สิงห์พี่ไปจัดการมันเลยที่มุมห้องรำเพยสุดกายลงข้างหนึ่งปีกซ้ายที่เคยสง่างามบัดนี้ไม่เกรียมและห้อยตกลงพื้นเลือดสีทองหยดลงบนพื้นพรมหรูหราเธอหอบหายใจหนักแต่นั่นกลับยิ่งทำให้จิตวิญญาณนักรบของเธอลุกโชนเธอยังไม่บุมบามพุ่งเข้าไปแต่กลับลดตัวลงต่ำพรางกายเข้ากับเงาของซากโต๊ะทำงานดวงตาของกินนรีสาวจ้องเขม็งไปที่รอยต่อของเกราะอัคระบนตัวของพญากบินพัดเธอเห็นแล้วจุดอ่อนที่เปิดออกทุกครั้งที่มันกวาดแขนทั้ง8โจมตีข้าอาจบินไม่ได้แต่กรงเล็บของข้ายังปลิดวิญญาณได้เสมอเธอคิดในใจพลางกำกระชับพระขันสั้นที่ซ่อนอยู่ในข้อมือพญากบินพัดในร่างยักษ์8กรเริ่มแสดงอาการหัวเสียอย่างหนักมันพยายามจะฟาดตรีศูนย์เข้าใส่เกราะแสงสีรุ้งแต่กลับถูกกระสุนอาคมจากปืนในมืออีกข้างของจ้อยรบกวนสมาธิอยู่ตลอดเวลาแม้กระสุนจะทำอันตรายผิวหนังเหล็กไหลได้ไม่มากเท่าใดแต่มนที่กำกับมากับกระสุนทำให้ประสาทสัมผัสของมันพร่ามัวดุจถูกแตนต่อยนับร้อยตัวไอ้พรางกระจอกข้าจะบดขยี้พวกแกให้เป็นผงลิงยักษ์คำรามลั่นจนตึกสั่นสะเทือนในวินาทีที่กบินพัดเงื้อมอาวุธขึ้นจนสุดเ
พื่อจะปิดบัญชีจ้อย สิงห์ที่บัดนี้ไร้พันธนาการก็พุ่งทะยานดุจเสือดาวออกจากความมืดรอยสักอักขระทั่วร่างของเขาเปล่งแสงมรกตเจิดจ้าถึงขีดสุดเขาไม่ได้ใช้ธนูแต่กลับชักมีดน้ำพีออกมาคู่กับมีดสั้นอาคมกบินพัดป่าอาจจะพูดไม่ได้แต่ข้าคือเสียงคำรามของมันสิงห์ใช้พลังป่าสร้างเถาวัลย์ขึ้นใต้เท้าเป็นแท่นกระโดดทรงร่างของเขาพุ่งขึ้นฟ้าข้ามหัวพญาวานอนเขาตวัดมีดตัดแขนจำแรงที่ถือตรีศูนย์จนขาดสะบั้นเป็นควันดำก่อนจะหมุนตัวกลางอากาศกลางพายุอาวุธที่โหมกระหน่ำลงมาเสียงคำรามของพญากบินพัดดังกึกก้องจนกระจกนิรภัยที่เหลืออยู่ทั่วทั้งชั้นระเบิดออกเป็นเสียงแรงกดดันมหาศาลจากโทสะของจอมวานอนทำให้พื้นคอนกรีตใต้เท้าของพรานสิงห์เริ่มปริแตกแกไอ้พรานชั้นต่ำแกกล้าทำให้เลือดของขุนพลหิมพานต์ต้นลำนั้นหรือกบินพัดไม่เพียงแต่คำรามร่างกายที่มหึมาของมันกลับแผ่ไอสีดำม่วงออกมาจากรอยแผลที่แขนที่ถูกสิงห์ตัดขาดแทนที่แขนนั้นจะหายไปมันกลับงอกกลับคืนมาในรูปแบบของแขนเพลิงนินดำที่ลุกโชนไปด้วยไฟอาคมแขนทั้ง8ขยับพร้อมกันเป็นจังหวะที่น่าพรึงกลัวอาวุธทิพย์จำแรงในมือทั้ง8ส่องแสงจ้ากบินพัดกระโดดขึ้นไปบนเพดานที่พังทลายลงใช้เท้าทั้งสองยึดเกาะคานเหล็กไว้แล้วระดมโจมตีใส่สิงห์จากเบื้องบนดุจหาฝนอาวุธตรีศูนย์พุ่งเข้าใส่สิงห์ดุจสายฟ้ากงจักรร่อนตัดอากาศหมายจะบันคอสิงห์จากด้านข้างคาถาฟาดลงมาจนพื้นยุบตัวเป็นหลุมลึกสิงห์ต้องใช้สัญชาตญาณพรานถึงขีดสุดเขาฉากหลบพลิกตัวและใช้มีดน้ำพีปัดป้องอาวุธทิพย์จนเกิดประกายไฟสว่างวาดไปทั่วห้องทำงานแต่ละครั้งที่ปะทะแรงกระแทกสั่นสะเทือนไปถึงกระดูกจนสิงห์เริ่มกระอักเลือดออกมาตายซะไปเป็นปุ๋ยให้ป่าของแกในนรกกบินพัดเห็นสิงห์เริ่มอ่อนแรงมันจึงใช้แขน4ข้างรวบจับร่างของสิงห์ไว้ด้วยโซ่ตรวนอาคมมืดที่พุ่งออกมาจากฝ่ามืออีก4ข้างเงื้อมอาวุธทิพย์ทั้งหมดเหนือหัวเตรียมจะรุมสับร่างของจอมพรานให้แหลกเป็นผงต่อหน้าจ้อยและรำเพยจ้อยที่กำลังประคองเกราะแสงสีรุ้งเห็นเหตุการณ์ถึงกับหน้าซีดเปลือยพี่สิงห์หนีไปจ้อยพยายามจะแบ่งพลังจากขนนกวายุพักไปช่วยแต่นั่นจะทำให้โดมประคองนารีผลพังทลายลงทันทีและแก๊สพิษจะฆ่าทุกคนในแถงแก้วในวินาทีที่อาวุธทั้ง4ของกบินพัดกำลังจะฟาดลงมาถึงตัวสิงห์กลับยิ้มไม่ใช่รอยยิ้มของคนสิ้นหวังแต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่วางแผนไว้แล้วสิงห์ไม่ได้พยายามจะดิ้นให้หลุดจากโซ่ตรวนแต่เขากลับใช้พลังป่าชุดสุดท้ายดึงเอารากไม้พญางิ้วดำที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างโต๊ะไม้พญางิ้วดำของด็อกเตอร์กบินเองให้พุ่งขึ้นมารัดข้อเท้าของพญาวานอนกบินพัดแกมัวแต่มองเหยื่อจนลืมมองว่าแกยืนอยู่บนอะไรสิงห์ตะโกนสุดเสียงและนั่นคือสัญญาณที่รอคอยรำเพยที่หมอบซุ่มอยู่ในจุดบลอดบัดนี้เธอรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่ดวงตาและกรงเล็บเหล็กที่ยังสมบูรณ์อยู่ในวินาทีที่พญากบินพัดมัวแต่พะวงกับรากไม้พญางิ้วดำที่พันธนาการเท้ารำเพยก็พุ่งทะยานออกจากเงาดำดุจสอนเทพเจ้าสลาตันปีกที่เหลืออยู่เพียงข้างหนึ่งสยายกว้างสลับกับการใช้กรงเล็บดีตัวกับซากปรักหักพังเธอรวบรวมพลังทิพย์ทั้งหมดไว้ที่ปลายพระขันสั้นเพื่อป่าที่เจ้าทำลายและเพื่อวิญญาณที่เจ้ากักขังชึกพระขันอาคมปักเข้ากลางอกของพญาวานอนตรงกึ่งกลางรอยสักหัวใจวานอนอย่างแม่นยำเลือดสีทองแดงพุ่งกระฉูดออกมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่โหยหวนจนกระจกตึกอัครโยธินรอบด้านแตกละเอียดในเมื่อข้าต้องดับศูนย์พวกแกก็ต้องพินาศไปพร้อมกับเมืองนี้กบินพัดรู้ตัวว่าร่างจำแรงถึงขีดจำกัด
มันจึงตัดสินใจใช้ระเบิดวิญญาณสังเวยร่างกายและอาคมทั้งหมดพลังงานสีม่วงดำมหาศาลระเบิดออกจากร่างของมันดุจระเบิดนิวเคลียร์อาคมแรงกระแทกมหาศาลทำลายตึกอัครโยธินตั้งแต่ชั้น15ขึ้นไปจนขาดสะบั้นโครงสร้างเหล็กกล้าและคอนกรีตถล่มลงมาดุจน้ำตกหินจ้อยต้องกัดฟันเร่งพลังจากขนนกวายุพักสร้างเกราะป้องกันนารีผลและตัวเองท่ามกลางซากตึกที่พังทลายลงมาครึ่งแถวในกลางกลุ่มควันและเพลิงไฟรอยเลือดสีทองแดงที่สาดกระจายในอากาศกลับไม่ได้ตกลงพื้นแต่มันกลับหมุนวนจนกลายเป็นรอยแยกมิติขนาดมหาศาลประตูมิติหิมพานต์เปิดออกกลางท้องฟ้ากรุงเทพเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดนับพันดังก้องออกมาจากรอยแยกนั้นเสียงกระพือปีกของนกยักษ์และกลิ่นอายปลาดิบชื้นเข้าปกคลุมเมืองคอนกรีตพญากบินพัทที่เหลือเพียงครึ่งร่างและวิญญาณที่บอบช้ำพยายามจะพุ่งตัวหนีเข้าสู่ประตูมิตินั้นเพื่อกลับไปรักษาตัวและทิ้งความพินาศให้สิงห์จัดการรามสิงห์วันนี้แกชนะข้าไม่ได้หรอกจงกองซากตึกนี้ตายไปซะแกจะได้ไม่ไปไหนทั้งนั้นกบินพัทพรานสิงห์ตะเกียบตะกายขึ้นมาจากซากปรักหักพังร่างกายโชกบัวเลือดแต่ดวงตาอำพันลุกโชนดุจกองไฟเขาคว้าคันศรพฤกษาขึ้นมาง้างสุดตัวแสงสีเขียวมรกตและแสงสีรุ้งจากขนนกวายุพักไหลมารวมกันที่ปลายนิ้วของสิงห์กลายเป็นศรแสงวรจักรที่สว่างจ้าจนบดบังแสงไฟในเมืองสิงห์ปล่อยมือศรแสงพุ่งแหวกอากาศดุจดาวตกสีเขียวทองมันไม่ใช่แค่ลูกธนูแต่คือเจตจำนงของผู้พิทักษ์ป่าศรแสงพุ่งตัดคอของพญาวานอนยักษ์ที่กำลังจะเข้าประตูมิติอย่างแม่นยำชัวหัวของพญาวานอนหลุดกระเด็นออกจากร่างไร้หัวของมันสลายเป็นธุลีควันดำหายเข้าไปในรอยแยกมิติที่ค่อยๆปิดตัวลงเพราะขาดพลังงานหล่อเลี้ยงทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและซากตึกที่เหลือเพียงครึ่งเดียวท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกลงมาล้างคราบเลือดมืดมิดสิงห์สุดเข่าลงพื้นหอบหายใจหนักรำเพยเดินขโยกขยเยกเข้ามาพยุงเขาไว้ขณะที่จ้อยค่อยๆลดเกราะป้องกันลงเหล่านารีผลในแท้งแก้วเริ่มลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆพวกนางเป็นอิสระแล้วแต่สงครามเพิ่งจะเริ่มต้นแสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าเหนือมหานครกรุงเทพเผยให้เห็นสภาพความพินาศของตึกอัครโยธินที่เหลือเพียงครึ่งเดียวท่ามกลางกลุ่มควันที่ยังไม่จางหายพรานสิงห์พยุงร่างที่โชกบนเลือดของเขาขึ้นมายืนบนท่ามกลางกลุ่มควันที่ยังไม่จางหายพรานสิงห์พยุงร่างที่โชกเลือดของเขาขึ้นมายืนบนขอบตึกที่พังทลายเคียงข้างด้วยรำเพยที่ปีกข้างหนึ่งยังคงลากพื้นและจ้อยที่กอดขนนกวายุพักไว้แน่นราวกับเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตเบื้องหลังของพวกเขาคือเหล่านารีผลจำแรงนับร้อยที่หลุดพ้นจากหลอดแก้วพวกนางยืนสงบนิ่งดวงตาเริ่มมีประกายแห่งชีวิตชีวาขัดกับรอยสักบาร์โค้ดที่คอซึ่งเป็นรอยแผลเป็นจากน้ำมือนักธุรกิจใจโฉดเราต้องไปแล้วสิงห์มนุษย์กำลังจะแห่กันมาที่นี่โลกนี้ไม่ใช่ที่ของพวกนางและไม่ใช่ที่ของข้าในสภาพนี้รำเพยเอ่ยด้วยเสียงพร่าสิงห์พยักหน้าเขาใช้พลังป่าเฮือกสุดท้ายประสานเข้ากับขนนกวายุพักในมือจ้อยแสงสีรุ้งแผ่ซ่านออกมาอีกครั้งแต่วันนี้มันไม่ได้แผ่ออกมาเพื่อฆ่าแต่มันเปิดประตูมิติชั่วคราวที่เชื่อมตรงไปยังชายป่าลึกที่เป็นรอยต่อของป่าหิมพานต์สิงห์นำขบวนเหล่าสาวงามแห่งพงไพรเดินเข้าสู่แสงสีรุ้งทิ้งป่าคอนกรีตที่วุ่นวายไว้เบื้องหลังเพียงชั่วอึดใจกลิ่นท่อระบายอากาศและคนรถก็ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นดินหอมระเหยและเสียงนกร้องในยามเช้าของป่าศักดิ์สิทธิ์เมื่อทุกคนข้ามมาถึงชายป่าศักดิ์สิทธิ์สิงห์เดินไปที่หน้าถ้ำที่เป็นจุดศูนย์กลางของรอยแยกมิติที่กบิลพัทเคยเปิดทิ้งไว้
เขาปักมีดน้ำผีลงบนดินแล้วให้จ้อยวางขนนกวายุพักลงบนด้ามมีดในนามของจอมพรานผู้พิทักษ์ข้าขอคืนสมดุลให้ทั้งสองโลกแสงสีเขียวมรกตจากรอยสักของสิงห์พุ่งเข้ารวมกับแสงสีรุ้งรอยแยกบนอากาศค่อยๆสมานตัวเข้าหากันดุจเข็มที่เย็บแผลเป็นของแผ่นดินเสียงระเบิดของมิติดังปึกเบาๆก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ความสงบสุขประตูระหว่างโลกมนุษย์และหิมพานต์ถูกปิดตายอย่างสมบูรณ์รำเพยเดินมาหยุดตรงหน้าสิงห์กรงเล็บของเธอค่อยๆสลายกลายเป็นมือที่นุ่มนวลเธอส่งยิ้มที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งให้จอมพรานสิงห์ข้าต้องกลับไปรักษาตัวที่สระอโนดาตน้ำค้างสวรรค์เท่านั้นที่จะต่อปีกของข้าให้กลับมาบินได้อีกครั้งแต่จงจำไว้เมื่อใดที่ป่าสั่นสะเทือนหรือภัยมืดหวนคืนมาข้าจะกลับมาหาเจ้าเธอมอบขนนกวายุพักที่บัดนี้กลายเป็นสีทองบริสุทธิ์คืนให้สิงห์เก็บมันไว้มันคือสัญลักษณ์แห่งพันธมิตรระหว่างเรารำเพยและเหล่านารีผลเดินหายเข้าไปในม่านหมอกของป่าลึกทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่อบอวลจ้อยมองดูอาจารย์ของเขาที่ยืนเด่นตระหง่านอยู่กลางป่าพี่สิงห์แล้วเราจะทำยังไงต่อครับตึกถล่มขนาดนั้นตำรวจต้องตามหาเราแน่สิงห์หันมามองศิษย์เอกพร้อมรอยยิ้มเคร่มขรึมตำรวจตามหาพรานในป่าไม่ได้หรอกจ้อยเราจะอยู่ที่นี่คอยเฝ้าดูไม่ให้ใครรุกล้ำเข้าไปและไม่ให้ใครหลุดออกมาเขาหยิบคันศรพฤกษาขึ้นสะพายบักแล้วเดินนำจ้อยมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางป่าลึกที่แสงอาทิตย์กำลังสาดส่องลอดผ่านพุ่มไม้ลงมามันยังไม่จบแค่นี้ เราจะได้เจอกันอีกครั้งปราณสิงห์